ให้เพื่อนไปคนน้ำเพื่อนหน่อยปวดฉี่วะให้เดี๋ยวไปด้วยไม่เก่งขอทีจะจบไปแล้วโอ้วิดีโอใครเนี่ยดูดีจังวะสนุกดีว่ะลูกเปิดเสียงทีวีให้แม่หน่อยลูกอ๋อโอเคครับแม่ A few moments later ลูกเมื่อกี้แม่พูดว่าไงให้เบาเสียงทีวีใช่ไหมเออก็ได้ครับเดี๋ยวเบาให้ครับแป๊บนึงครับ6 hours later ลูกแม่บอกแม่จะบอกเป็นครั้งสุดท้ายนะเบาเสียงทีวีลงเดี๋ยวนี้อ๋อผมเบาเสียงแล้วครับจะเอาเบากว่านี้ครับอ๋อได้ครับได้ครับOne eternity later ลูกเห็นไม้กวาดนี่ไหมมันจะเหวี่ยงไปโดนใครสักคนเนี่ยที่ไม่เบาเสียงทีวีน่ะฮะ